ในวิดีโอนี้ช่วยให้เข้าใจวิธีที่คุณสามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนสำหรับปลายทางของคุณได้ ไปที่หน้าการแจ้งเตือนของ GPS และแตะที่ปุ่มกำหนดสถานที่เป้าหมายป้อนชื่อปลายทางในช่องค้นหาและกดปุ่มค้นหา วางเครื่องหมายไว้ในที่หมายปลายทาง แตะปุ่มตั้งค่า เลือกใช่เพื่อยืนยันและเปิดใช้งานการเตือนภัย คุณยังสามารถเปิดใช้งานโหมดการสั่นสะเทือน L'alarme vous réveillera en affichant une notification push.